สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการจิบกาแฟและเรื่องเล่ากับผมออสคนเดิมครับกลิ่นของกาแฟคั่วบดใหม่ๆในคืนนี้มันช่างหอมกรุ่นรสชาติขมติดปลายลิ้นจางๆนี่แหละครับที่จะช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสของเราให้ตื่นตัวและมันก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะนำพาทุกท่านเข้าไปสู่เรื่องราวที่ผมเตรียมไว้ในวันนี้เรื่องราวของเคบัณฑิตจบใหม่ไฟแรงคนหนึ่ง ที่ตัดสินใจรับงานง่ายๆเพียงชิ้นเดียว และงานนี้ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นกับชายหนุ่มวัย 24 ปี ชื่อเคครับ เคเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆอยู่ในสภาวะที่หลายๆคนเข้าใจดี ว่างงานครับ ไฟที่เคยลุกโชนในวันรับปริญญา มันเริ่มมอดลงทีละน้อยทีละน้อย แต่ละวันที่ผ่านไปของเคก็คือการไถหน้าจอโทรศัพท์มือถือไปเรื่อยๆ ส่งใบสมัครงานบ้าง เล่นโซเชียลมีเดียฆ่าเวลาบ้าง จนกระทั่งวันหนึ่งครับ สายตาของเขาก็สะดุดกับโพสต์หนึ่งที่แปลกประหลาดมาก มันเป็นโพสต์ลึกลับคนหนึ่งครับ ประกาศหาคนดูแลตุ๊กตาหมี ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ดูแลตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลธรรมดาตัวหนึ่งนี่แหละครับ เป็นระยะเวลา3 วันแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่ทำให้คุณเคต้องหยุดทุกอย่างแล้วเพ่งมองหน้าจออีกทีคือตัวเลขค่าตอบแทนครับ 80,000 บาทท้วน 80,000 บาทกับการดูแลตุ๊กตาแค่3 วันนี่นะ ในใจของเคตอนนั้นมันสับสนไปหมดแล้วครับ ด้านหนึ่งมันก็ตะโกนบอกว่านี่มันเรื่องต้มตุ๋นชัดๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าใครจะบ้าจ้างคนดูแลตุ๊กตาด้วยเงินขนาดนี้แต่อีกด้านหนึ่งคนว่างงานที่เงินในบัญชีกำลังจะหมดมันกลับกระซิบเบาๆว่าลองดูหน่อยจะเป็นไรไปและสุดท้ายครับความต้องการเงินก็เอาชนะความลังเลได้ทั้งหมดเคตัดสินใจทักไปหาเจ้าของโพสต์นั้นทันทีการพูดคุยเป็นไปอย่างรวดเร็วและแปลกประหลาดมากครับเจ้าของโพสต์ไม่ขอข้อมูลอะไรของคุณเคเลยนอกจากชื่อและที่อยู่สำหรับการจัดส่งไม่กี่วันต่อมาพัสดุกล่องใหญ่ก็ส่งมาถึงหน้าบ้านคุณเคจริงๆครับมันเป็นกล่องสีน้ำตาลเรียบๆแต่ถูกพันด้วยพลาสติกกันกระแทกอย่างแน่นหนาผิดปกติเคลากมันเข้ามาในบ้านด้วยความรู้สึกตื่นเต้นและหวาดระแวงเคค่อยๆเปิดกล่องออกอย่างระมัดระวังสิ่งแรกที่เคเห็นคือตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลเก่าๆตัวหนึ่งสภาพมันดูมอมแมมเล็กน้อยแต่แววตาของมันเป็นแววตาสีดำสนิทที่ไม่รู้ว่าทำไมเคถึงได้รู้สึกว่ามันกำลังจ้องมองมาที่เขาอยู่ตลอดเวลาที่ข้างๆตุ๊กตาตัวนั้นมีซองกระดาษสีซีดๆวางอยู่ซองหนึ่งเคหยิบมันขึ้นมาหน้าซองไม่ได้จ่าอะไรไว้เลยแต่พอเปิดออกดูเขาก็พบกับกระดาษโน้ตหลายแผ่นที่เขียนด้วยลายมือวัดๆอ่านยากๆบนหน้าแรกสุดมีหัวข้อเขียนไว้ว่าคู่มือดูแลตุ๊กตาหมีหัวใจของคุณเคเต้นผิดจังหวะไปเล็กน้อยนี่มันอะไรกันงานดูแลตุ๊กตาต้องมีคู่มือด้วยเหรอความอยากรู้มันพุ่งพรวดมาจนฉุดไม่อยู่คุณเคเริ่มอ่านกฎข้อแรกในทันทีกฎข้อที่1การรับเข้าบ้านเมื่อตุ๊กตาหมีมาถึงห้ามแกะห่อบรรจุภัณฑ์จนกว่าจะถึงเวลา 21 นาฬิกาและต้องทำในห้องนอนของคุณเท่านั้นหากแกะก่อนเวลาหรือในที่อื่นใดของที่อยู่ข้างในอาจจะไม่ใช่ตุ๊กตาหมีเคอ่านจบก็ยิ้มแห้งๆครับเขามองนาฬิกาทันทีตอนนี้มันเพิ่งจะ6 โมงเย็นอีกตั้ง3 ชั่วโมงแต่ด้วยความตื่นเต้นและไม่เชื่อในเรื่องงมงายแบบนี้เขาตัดสินใจฝ่าฝืนกฎในทันทีคงเป็นแค่กิมมิคของคนจ้างละมั้งคุณเคคิดในใจเคอุ้มตุ๊กตาหมีเข้าไปในห้องนอนวางมันไว้บนเตียงแล้วลงมือแกะพลาสติกกันกระแทกที่ห่อหุ้มมันออกจนหมดและทันทีที่พลาสติกชิ้นสุดท้ายหลุดมาจากตุ๊กตาคุณเครู้สึกได้ถึงลมเย็นเยือกสายหนึ่งที่พัดเข้ามาในห้องทั้งที่หน้าต่างทุกบานปิดสนิทขนแขนเขาลุกสู้ขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุเขามองไปที่ตุ๊กตาหมีมันก็ยังดูเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกที่ว่ามีสายตาจับจ้องมา
มันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเวลาผ่านไปจนถึง3 ทุ่มเคพยายามทำตัวให้เป็นปกติเขาเอาตุ๊กตาหมีวางไว้บนหัวเตียงจัดท่านั่งให้มันหันมามองทางเขาจากนั้นก็เสียบสายชาร์จโทรศัพท์หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านแต่ในใจลึกๆคุณเคเริ่มรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูกเขาเริ่มเปิดคู่มือแล้วอ่านข้อต่อไปในทันทีกฎข้อที่2เวลากลางคืนเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนห้ามละสายตาจากตุ๊กตาหมีโดยเด็ดขาดจนกว่าจะถึงเวลาตี 3หากคุณเผลอหลับไปหรือละสายตามันจะเริ่มตื่นและสิ่งที่คุณเห็นมันจะน่ากลัวกว่าที่คุณจินตนาการไว้มากเคกลืนน้ำลายลงคอคืนนี้เขาต้องจ้องมองตุ๊กตาตัวนี้3 ชั่วโมงเต็มๆเลยเหรอเขาพยายามตั้งสมาธิกับหนังสือในมือแต่ความเหนื่อยล้าจากการว่างงานมาทั้งวันมันทำให้เปลือกตาของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดเคก็เผลอหลับไปครับเวลา0:01 น.เคสะดุ้งตื่นขึ้นมาพรวดพลาดแต่ไม่ใช่เพราะเสียงนาฬิกาปลุกนะครับแต่เป็นความรู้สึกเย็นวาบที่สันหลังความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนจ้องเขาอยู่ในความมืดเขาหันหลังควับไปมองที่หัวเตียงตุ๊กตาหมีตัวนั้นก็ยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิมแต่ดวงตากระดุมสีดำสนิทของมันนั้นตอนนี้กลับมีประกายสีแดงจางๆเปล่งออกมาเหมือนถ่านไฟที่กำลังคุเครีบลุกขึ้นมานั่งตัวสั่นเทาความกลัวเริ่มเกาะกลุ่มหัวใจของเขาแล้วล่ะครับเขาหยิบคู่มือขึ้นมาอ่านด้วยมือที่สั่นเทากฎข้อที่3เสียงจากตุ๊กตาหากได้ยินเสียงเหมือนตุ๊กตาหมีกำลังหายใจหนักๆหรือมีเสียงขูดขีดเบาๆจากภายในตัวของมันห้ามตอบสนองใดๆทั้งสิ้นอย่าขยับตัวหรือส่งเสียงใดๆเพราะมันกำลังดมกลิ่นและหาตัวคุณอยู่ยังไม่ทันที่เคจะอ่านจบประโยคดีเขาก็ได้ยินมันครับเป็นเสียงฟุดฟิตฟุดฟิตฟุดฟิตมาจากตุ๊กตาหมีราวกับว่ามันกำลังสูดดมอากาศเพื่อหาอะไรบางอย่างตามมาด้วยเสียงดังแกรกแกรกเหมือนมีเล็บของสัตว์เล็กๆกำลังขูดขีดอยู่กับผ้าด้านในเคตัวแข็งทื่อเขากั้นหายใจจนหน้าอกแทบจะระเบิดร่างกายมันสั่งให้เขากระโจนหนีออกนอกห้องไปให้ไกลที่สุดแต่สมองมันกลับสั่งให้เขานั่งนิ่งๆตามกฎเสียงนั้นดังอยู่นานเกือบชั่วโมงก่อนมันจะค่อยๆเงียบหายไปเคถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่เหงื่อแตกพลักไปทั้งตัวคืนนั้นเคนอนไม่หลับอีกเลยครับเขานั่งจ้องมองตุ๊กตาหมีนิ่งๆจนกระทั่งเครู้สึกปวดปัสสาวะจนทนไม่ไหวครับเขาตัดสินใจว่าจะลุกไปเข้าห้องน้ำแต่ก่อนที่จะลุกเขาก็เปิดคู่มืออ่านข้อต่อไปทันทีกฎข้อที่4การเคลื่อนไหวหากพบว่าตุ๊กตาหมีไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมที่วางไว้ให้รีบนำกลับไปวางที่เดิมในทันทีห้ามสัมผัสโดยตรงให้ใช้ผ้าห่อแล้วจึงเคลื่อนย้ายและห้ามสบตากับมันเคพยักหน้ากับตัวเองเขาค่อยๆลุกจากเตียงและเดินไปเข้าห้องน้ำแต่เมื่อเขากลับออกมาคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับตุ๊กตาหมีที่เขาแน่ใจว่าวางไว้บนหัวเตียงมันหายไปแล้วครับหัวใจของเคหล่นวูบไปที่ตาตุ่มเขากวาดตามองไปที่รอบห้องที่สลัวไปด้วยแสงไฟจากข้างนอกแล้วเขาก็เจอมันไปนั่งยองๆอยู่ปลายเตียงในท่าที่เหมือนกำลังจะรอคอยการกลับมาของเขาด้วยความกลัวสุดขีดสติของเคกระเจิงไปหมดแล้วครับเขาลืมกฎที่เพิ่งอ่านไปเมื่อครู่จนหมดสิ้นเควิ่งพรวดเข้าไปที่ปลายเตียงใช้2 มือของเขาคว้าตุ๊กตาหมีขึ้นมาโดยตรงและที่เลวร้ายที่สุดเขาเผลอจ้องเข้าไปในดวงตากระดุมของมันวินาทีนั้นเองครับความรู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตแล่นไปทั่วร่างกายของเคภาพใบหน้าเขาบิดเบี้ยวดวงตากระดุมสีดำของตุ๊กตาหมีมันกลายเป็นสีแดงกล่ำและเบิกกว้างขึ้นจนน่ากลัวปากของมันที่เคยเป็นแค่รอยเย็บ
ฉีกออกเป็นรอยเย็บที่กว้างจนถึงใบหูเผยให้เห็นฟันซี่เล็กๆแหลมคมที่เรียงรายอยู่ด้านในเคร้องสุดเสียงเขาสะบัดและเคลื่องตุ๊กตาผีสิงนั้นลงไปในพื้นสุดแรงถอยหลังไปจนชิดกำแพงยังไม่ทันที่เคจะหายตกใจโทรศัพท์ของเขาก็สั่นขึ้นบนเตียงหน้าจอโชว์ขึ้นว่าแม่ในเวลาตี 2:30เนี่ยนะเคมองไปที่ประตูห้องที่ปิดสนิทแล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นก๊อกก๊อกก๊อกตามมาด้วยเสียงหวานๆที่คุ้นเคยเคลูกเปิดประตูให้แม่หน่อยแม่เอาขนมมาฝากจ้ะเคตัวแข็งขึ้นยิ่งกว่าเดิมเพราะเขาจำกฎข้อที่ 5ได้แม่นกฎข้อที่ 5แขกไม่ได้รับเชิญหากมีใครเคาะประตูห้องหรือโทรศัพท์หาในช่วงเวลา 1 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาและอ้างว่าเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวห้ามเปิดประตูและรับสายเด็ดขาดเพราะคนที่อยู่ข้างนอกนั้นไม่ใช่คนเสียงเคาะประตูดังถี่ขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับเสียงเรียกที่เริ่มเปลี่ยนจากเสียงหวานๆเป็นเสียงเกรี้ยวกราดเคได้จะนั่งตัวสั่นอยู่มุมห้องไม่กล้าแม้แต่หายใจแรงๆจนในที่สุดเสียงเคาะประตูก็เงียบลงพร้อมกับเสียงฝีเท้าที่เดินห่างออกไปแต่แล้วเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในค่ำคืนนั้นก็เกิดขึ้นครับเคมองไปที่มุมห้องตรงที่เขาเคลื่องตุ๊กตาหมีทิ้งไปมันกำลังยืนขึ้นลุกยืนขึ้นด้วยขาของมันเองช้าๆดวงตาสีแดงกล่ำจ้องมาที่คุณเคปากยังคงฉีกยิ้มอย่างสยดสยองกฎข้อที่ 6เมื่อตุ๊กตาหมีลุกขึ้นยืนนี่คืออันตรายขั้นสูงสุดหากเห็นตุ๊กตาหมีลุกยืนให้รีบซ่อนตัวใต้เตียงทันทีและห้ามส่งเสียงหรือขยับตัวไม่ว่าคุณจะได้ยินเสียงอะไรก็ตามคุณจะรู้ว่ามันสายไปแล้วเมื่อคุณเห็นเงาของมันพุ่งเข้ามาหาคุณเคไม่คิดซ้ำสองครับเขาก็โจรลงไปซ่อนที่ใต้เตียงทันทีเสียงหัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนกองสงครามเขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆของตุ๊กตาหมีเดินกระทืบพื้นไปรอบๆห้องดังตึงตึงตึงเสียงดมกลิ่นฟุดฟิตดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งเขาเห็นเงาขนาดใหญ่ของมันทาบลงมาที่พื้นตรงหน้าเขาและมันหยุดนิ่งทันใดนั้นเองเสียงดนตรีคลาสสิกที่ไพเราะแต่แฝงไปด้วยความน่าขนลุกก็ดังขึ้นเคนึกถึงกฎข้อต่อไปทันทีกฎข้อที่ 7การปกป้องหากคุณถูกไล่ตามให้โยนสิ่งของชิ้นโปรดของคุณใส่ตุ๊กตาหมีเพื่อถ่วงเวลาและวิ่งไปที่ห้องน้ำซึ่งเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดห้ามย้อนหันกลับมามองอย่างเด็ดขาดเครู้ทันทีว่าจะต้องทำอะไรเขาปาหมอนข้างใบโปรดที่เขากอดมาตั้งแต่เด็กๆซึ่งอยู่ใต้เตียงแล้วรวบรวมความกล้าทั้งหมดโยนมันออกไปสุดแรงตุ๊กตาหมีหันไปสนใจหมอนข้างนั้นทันทีเคใช้จังหวะนั้นรีบคลานออกมาจากใต้เตียงแล้ววิ่งสุดชีวิตไปยังห้องน้ำเขาได้ยินเสียงของแตกกระจายตามหลังมาก่อนที่เคจะกระโจนเข้าห้องน้ำและล็อกประตูได้สำเร็จเคยืนหอบอยู่ในความมืดของห้องน้ำแต่แล้วก็ต้องเผชิญกับกฎข้อต่อไปกฎข้อที่ 8กระจกในห้องน้ำเมื่อคุณอยู่ในห้องน้ำห้ามมองกระจกบานขวาโดยเด็ดขาดหากคุณมองคุณจะเห็นภาพที่น่าสยดสยองของคุณที่ไม่มีทางลบเลือนออกไปได้เคเกือบจะหันไปมองด้วยความเคยชินแต่ฉุกคิดได้ทันเวลาเขารีบเบือนหน้าหนีก้มศีรษะลงต่ำแม้จะได้ยินเสียงกระซิบกระซาบเย้ายวนดังออกมาจากในกระจกก็ตามพรึบไฟดับลงทั้งบ้านความมืดสนิทเข้าปกคลุมกฎข้อที่ 9แสงสว่างสุดท้ายหากไฟในห้องดับลงทั้งหมดให้รีบใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือส่องไปที่ตุ๊กตาหมีห้ามให้แสงอื่นใดส่องถึงตัวมันนอกจากแสงจากไฟฉายของคุณและห้ามกระพริบตา
เครีบหยิบโทรศัพท์มือถือที่ติดตัวมาด้วยเปิดไฟฉายแล้วส่องแสงสีขาวจ้าไปยังประตูห้องน้ำที่แง้มอยู่เขาเห็นเงาของมันยืนอยู่ตรงนั้นการจ้องตากันผ่านแสงไฟฉายได้เริ่มขึ้นเคไม่กล้ากระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียวน้ำตาเริ่มไหลออกมาแต่เขาก็ต้องทนเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้จนกระทั่งเขาเห็นแสงสีส้มจางๆเริ่มเล็ดลอดเข้ามาจากทางหน้าต่างห้องนอนเป็นแสงแรกของอรุณกฎข้อที่10รุ่งสางทุกสิ่งจะกลับมาเป็นปกติเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นแต่คุณห้ามออกนอกห้องจนกว่าจะได้ยินเสียงะระฆังดังขึ้น3 ครั้งหากคุณออกไปก่อนคุณจะพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปเมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาเสียงน่ากลัวทุกอย่างก็เงียบหายไปเคค่อยๆลดไฟฉายลงติ้งตองติ้งเสียงระฆังโบราณจากโบสถ์ใกล้ๆดังขึ้น3 ครั้งสวรรค์เขารอดแล้วเคนึกในใจเคก้าวออกจากห้องน้ำอย่างช้าๆตุ๊กตาหมีตัวนั้นกลับไปนั่งนิ่งๆที่มุมห้องดวงตาเป็นกระดุมสีดำสนิทเหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นมาเคมองไปที่มันคืนแรกผ่านไปแล้วแต่ยังเหลืออีก2 คืนกับเงินค่าจ้าง 80,000 บาทคุณผู้ฟังล่ะครับถ้าเป็นคุณจะทำอย่างไรต่อครับเล่าจบไปแล้วนะครับกาแฟของผมก็เย็นจืดชืดพอดีเลยรสชาติของมันก็เปลี่ยนไปเลยครับจากที่เคยขมกลมกล่อมเวลานี้มันกลับฝาดเฟื่อนยังบอกไม่ถูกบางทีของบางอย่างก็อาจจะไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงด้วยจริงๆนะครับสำหรับคืนนี้เวลาของจิบกาแฟและเรื่องเล่าก็หมดลงแล้วขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบเรื่องนะครับหวังว่าคืนนี้คุณจะนอนหลับฝันดีและอย่าลืมมองไปที่ตุ๊กตาที่คุณมีอยู่ในห้องให้ดีๆก็แล้วกันนะครับราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าเรื่องอื่นๆต่อเนื่องสามารถคลิกที่เพลย์ลิสต์ทางซ้ายมือได้เลยหรือจะให้ YouTube เลือกเรื่องถัดไปให้ก็คลิกที่วิดีโอทางขวามือได้เลยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงกลางเพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรานะครับขอบคุณครับ